ในช่วงเวลากว่า 40 ปีที่ผ่านมา ได้มีการประดิษฐ์คิดค้นเทคนิคและเครื่องมือต่างๆ เกิดขึ้นอย่างมากมาย ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันให้เกิดความเจริญก้าวหน้าทางด้านอนุพันธุศาสตร์และพันธุวิศวกรรม และก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจตลอดจนองค์ความรู้ใหม่ๆ ทางด้านชีววิทยาของสิ่งมีชีวิตต่างๆ อย่างกว้างขวางและรวดเร็ว ในบรรดาเทคนิคต่างๆ ที่คิดค้นขึ้นมา เทคนิคPolymerase Chain Reaction หรือ PCR จัดเป็นเทคนิคสำคัญที่มีบทบาทอย่างยิ่งต่อความเจริญก้าวหน้าดังกล่าว ตลอดจนเป็นเทคนิคเดียวที่ถูกนำไปประยุกต์ในงานแขนงต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากที่สุด 2. หลักการพื้นฐานของเทคนิค PCR Polymerase Chain Reaction เป็นเทคนิคการเพิ่มขยายปริมาณชิ้นส่วนของ DNA ในหลอดทดลอง ในการเพิ่มขยายปริมาณ DNA จำเป็นต้องอาศัยองค์ประกอบต่างๆ ดังนี้คือ DNA แม่พิมพ์ Thermostable DNA Polymerase Deoxyribonucleotide Triphosphate ทั้ง 4 ชนิด Oligonucleotide Primers Buffer ที่เหมาะสม ปฏิกิริยาการสังเคราะห์จะเกิดต่อเนื่องซ้ำกันเป็นวงจรลูกโซ่ ในแต่ละรอบประกอบด้วย 3 ขั้นตอน คือ 1. ขั้นตอน denaturation เป็นขั้นตอนการแยกสายคู่ของ DNA แม่พิมพ์ให้เป็นสายเดี่ยว โดยใช้อุณหภูมิประมาณ 90-95 องศาเซลเซียส 2. ขั้นตอน annealing เป็นขั้นตอนลดอุณหภูมิลงมาที่ 50-55 องศาเซลเซียส เพื่อให้ไพรเมอร์สามารถเกาะติดกับ DNA แม่พิมพ์สายเดี่ยว ตรงบริเวณลำดับนิวคลีโอไทด์คู่สม 3. ขั้นตอน primer extension เป็นขั้นตอนการสร้างสาย DNA สายใหม่ต่อออกจากไพรเมอร์ในทิศทางจาก 5 ไป 3 อุณหภูมิในขั้นนี้จะอยู่ในช่วง 70-75 องศาเซลเซียส การสังเคราะห์จะดำเนินตามลำดับ 3 ขั้นตอน ซ้ำกันเป็นจำนวน 20-30 รอบ ทำให้ได้ PCR product หรือ amplified product เป็น DNA สายใหม่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก 3. องค์ประกอบและภาวะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในการทำ PCR มาตรฐาน ประสิทธิผลของการทำ PCR สามารถวัดได้จาก 3 ปัจจัย คือ ความจำเพาะ ประสิทธิภาพ หรือผลิตผลที่ได้ และความถูกต้อง การทำ PCR ที่มีความจำเพาะสูงมาก จะทำให้ได้ PCR product เกิดขึ้นจากส่วนของแม่พิมพ์ที่จำเพาะเท่านั้น ในขณะที่การทำ PCR ที่ประสิทธิภาพสูง จะทำให้ได้ PCR product ในปริมาณที่สูงกว่า โดยใช้จำนวนรอบการทำน้อยกว่า ส่วนการทำ PCR ที่มีความถูกต้องแม่นยำสูง ก็จะทำให้ได้ PCR product ที่มีความถูกต้องในลำดับเบสสูง หรือผิดพลาดน้อยมากจนสามารถละเลยได้ มีองค์ประกอบและภาวะต่างๆจำนวนมากที่มีผลกระทบต่อปัจจัยทั้ง 3 ที่กล่าว และโดยทั่วไปพบว่า การปรับองค์ประกอบและภาวะต่างๆของปฏิกิริยา PCR เพื่อให้ได้ความจำเพาะหรือความถูกต้องแม่นยำสูงสุด มักจะมีผลให้ผลิตผลที่ได้ลดลง ในทางกลับกัน การปรับปฏิกิริยา PCR เพื่อให้ได้ผลิตผลสูงสุด มักจะมีผลให้ความจำเพาะหรือความถูกต้องแม่นยำที่ลดลง ดังนั้นในการทำ PCR ระบบใดระบบหนึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทราบว่า ปัจจัยใดเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดของงาน PCR นั้น และจึงปรับองค์ประกอบและภาวะต่างๆให้เหมาะสมสอดคล้องที่สุด องค์ประกอบและภาวะต่างๆที่สำคัญที่มีผลต่อประสิทธิผลของการทำ PCR ได้แก่ DNA แม่พิมพ์ หรือ DNA template คุณภาพและปริมาณของ DNA แม่พิมพ์มีอิทธิพลอย่างมากต่อประสิทธิภาพการทำ PCR ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างตรวจที่มีปริมาณ RNA อยู่สูง สามารถแย่งจับกับแมกนีเซียม ทำให้ปริมาณ PCR product ลดลง
หรือตัวอย่างตรวจที่บริสุทธิ์ไม่เพียงพออาจมีตัวยับยั้งการทำงานของโพลิเมเรสเป็นเหตุให้ประสิทธิภาพของปฏิกิริยาลดลงด้วยเหตุนี้วิธีการเตรียม DNA แม่พิมพ์จากตัวอย่างตรวจจึงเป็นสิ่งสำคัญแรกที่ต้องพิจารณาในปัจจุบันมีวิธีการเตรียม DNA แม่พิมพ์ตลอดจนชุดน้ำยาสำเร็จรูปจำนวนมากมายซึ่งสามารถใช้เตรียม DNA ให้บริสุทธิ์เพียงพอสำหรับงาน PCR โดยไม่ต้องทำการสกัด DNA ให้บริสุทธิ์เพิ่มเติมในกรณีของ Genomic DNA การเกิดการแตกหักของ DNA เล็กน้อยระหว่างการแยกสกัดหรือการตัดด้วย restriction endonuclease ประเภท rare cutter จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเพิ่มขยายปริมาณ PCR product ให้ดีขึ้นยกเว้นการทำลอง PCR ต้องระวังอย่าให้มีการ sharing ของ DNA เกิดขึ้นสำหรับปริมาณ DNA แม่พิมพ์ที่เหมาะสมสำหรับการทำ PCR จะอยู่ในช่วง 10^2 ถึง 10^5 copies โดยในกรณี Genomic DNA ของคนหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมปริมาณ RNA ที่ใช้เท่ากับ 0.1 ถึง 1 ไมโครสำหรับ Bacterial DNA ใช้ปริมาณ 1 ถึง 10 นาโนกรัมส่วน Plasmid DNA ใช้ปริมาณ 0.1 ถึง 1 นาโนกรัม 3.2 Primers Primers จัดเป็นองค์ประกอบสำคัญของความสำเร็จในการทำ PCR ซึ่งขึ้นกับการเลือกหรือออกแบบ Primer ให้เหมาะสมซึ่งมีหลักเกณฑ์คร่าวๆดังนี้คือ Primers มีขนาดยาวประมาณ 18-24 เบสประกอบด้วย G บวก C ประมาณ 40-60%ไม่มีโครงสร้างทุติยภูมิเกิดขึ้นภายในสายของ Primer การเรียงลำดับนิวคลีโอไทด์ตรงบริเวณปลาย3ของ Primers ทั้งคู่ไม่ควรมีเบสคู่สมกันเพื่อป้องกันการเกิด Primer Dimers มีค่า Tm อยู่ในช่วง 55-65 องศาเซลเซียสและค่า Tm ของ Primers ทั้งคู่ควรมีค่าใกล้เคียงกันสำหรับความเข้มข้นของ Primer ที่เหมาะสมควรอยู่ในช่วง 0.1 ถึง 0.6 ไมโครเมตรยกเว้นในบางกรณีอาจใช้ความเข้มข้นถึง 1 ไมโครเมตรการใช้ Primer ปริมาณที่มากเกินไปจะทำให้โอกาสการเกิด Mispriming Primer Dimer และ Non-Specific Amplify Product เพิ่มสูงขึ้นในทางกลับกันการใช้ Primer ในปริมาณน้อยเกินไปจะทำให้ Primer ในปริมาณที่น้อยเกินไปถูกใช้หมดก่อนปฏิกิริยาสิ้นสุดลงเป็นผลให้ผลผลิตของปฏิกิริยาลดลงในปัจจุบันมีเว็บไซต์เป็นจำนวนมากที่มีข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับการออกแบบ Primers สำหรับการทำ PCR และโปรแกรมสำหรับการออกแบบ Primer สำหรับการทำ PCR ซึ่งช่วยให้การออกแบบ Primer ให้ได้คุณสมบัติตามที่กล่าวข้างต้นมีความสะดวกและรวดเร็วขึ้นอย่างไรก็ดีการใช้โปรแกรมสำหรับการออกแบบ Primer ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าการทำ PCR ด้วย Primers ดังกล่าวจะสามารถใช้ได้เสมอไปการใช้ Primer ที่ไม่เหมาะสมอาจจะทำให้ประสิทธิผลของการทำ PCR ไม่ดีหรือไม่ได้ผลเลยวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดคือการเลือก Primer ใหม่แต่ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าองค์ประกอบอื่นๆอยู่ในภาวะที่เหมาะสมแล้ว Thermostable DNA Polymerase เป็นเอนไซม์ที่มีความเหมาะสมในการทำ PCR ด้วยเหตุผล2ประการคือเอนไซม์มี activity สูงสุดที่อุณหภูมิ 72-75 องศาเซลเซียสและมีคุณสมบัติทนความร้อนสูงถึง 95 องศาเซลเซียสเป็นเวลานานในปัจจุบันมี Thermostable DNA Polymerase หลายชนิดที่ถูกค้นพบและนำมาใช้งาน PCR ซึ่งจะขอกล่าวถึงเอนไซม์บางตัวดังนี้ Tag DNA Polymerase เป็น Thermostable DNA Polymerase ตัวแรกที่ถูกนำมาใช้งาน PCR และใช้กันอย่างแพร่หลายที่สุดในการทำ PCR มาตรฐานเอนไซม์นี้จะแยกได้จาก Thermophilic Eubacterium ที่ชื่อ Thermus aquaticus สำหรับ Tag DNA Polymerase ประกอบด้วยกรดอะมิโน 832 ตัวมีน้ำหนัก 95 kD มี 5-3 exonuclease แต่ไม่มี 3-5 exonuclease ซึ่งเป็น
Proofreading Activity Stoffel Fragment เป็น Truncated Form ของแท็ก DNA Polymerase ที่ได้จากการตัดยีนส่วนต้นออกไป 867 เบสแพร์ทำให้มันประกอบด้วยกรดอะมิโนเพียง 544 ตัว และมีน้ำหนัก 62 kD Stoffel Fragment จะต่างจากแท็ก DNA Polymerase โดยจะไม่มี 5-3 exonuclease Porosity ต่ำกว่าแต่ Fidelity สูงกว่าแท็ก DNA Polymerase ทนความร้อนกว่าช่วงความเข้มข้นของแมกนีเซียมไอออนที่เหมาะสำหรับการทำงานกว้างกว่าด้วยคุณสมบัติข้อหลังสุดทำให้ Stoffel Fragment ได้รับความยินยอมในการนำมาใช้ในการทำ Multiple PCR ซึ่งเป็นการทำ PCR ที่มีการเพิ่มขยายปริมาณของแม่พิมพ์หลายชนิด complementary strand of DNA using the primer as the starting point. The temperature is raised again to separate the DNA strands and then lowered sufficiently to allow the primers to attach. Taq polymerase now synthesizes another set of new complementary strands. This process is repeated until enough DNA has been produced to be identified or used for further research. After 21 cycles, one molecule of DNA can be amplified to over 1 million copies. This amount of amplification can be achieved by running the reaction overnight in a thermal cycler, an instrument that automatically raises and lowers the temperature at appropriate time intervals. The polymerase chain reaction is a method for making many copies of a specific segment of DNA, starting with a very small amount. This technique can be used to identify specific microorganisms from a small amount of DNA and to identify persons involved in crimes from DNA on cigarettes or in a single hair follicle. The DNA to be amplified is mixed with deoxyribonucleotides, a thermal stable DNA polymerase called Taq polymerase, and DNA primers. The DNA primers hybridize to the ends of the gene to be amplified and provide a starting point for the Taq polymerase. The mixture is heated to break the hydrogen bonds in the DNA, forming single-stranded molecules. The mixture is then cooled sufficiently to allow the DNA primers to anneal to each end of the segment to be copied. Taq polymerase then synthesizes the complementary strand of DNA using the primer as the starting point. The temperature is raised again to separate the DNA strands and then lowered sufficiently to allow the primers to attach. Taq polymerase now synthesizes another set of new complementary strands. This process is repeated until enough DNA has been produced to be identified or used for further research. After 21 cycles, one molecule of DNA can be amplified to over 1 million copies. This amount of amplification can be achieved by running the reaction overnight in a thermal cycler, an instrument that automatically raises and lowers the temperature at appropriate time intervals.